นี่ห่างหายจากสังเวียนเลือดไปนานแล้วครับแชมป์ครับยกที่1เริ่มขึ้นครับมาพิสูจน์ต้นกล้าพันดีครับ47 กิโลกรัมเป็นมวยทางเดียวครับเป็นมวยขวากับขวาครับยกที่1เริ่มพันกรเล็กก็ไม่ได้เกรงกลัวรูปร่างเลยครับเปิดเกมพยายามจะทักทายกึ่งเล็กนั้นพยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับพันกรเล็กพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งขวาพยายามจะสร้างจังหวะสวนด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่างเททิ้งเลยครับนี่ครับชื่อพันกรเล็กครับยืนมวยก็คล้ายๆกับพันกรมาบูนานายพลคนขอนแก่นครับนายได้เอาแล้วครับเสียบด้วยเข่าขวาทันทีองค์พยายามจะปักศอกขวาสวนแล้วครับพันกรเล็กขวางหน้าดันแทนกึ่งเหล็กไม่สนครับป้ายหน้าดันแล้วเสียบเอาครับพยายามจะเปิดเกมเข้าหาครับแทนกึ่งเหล็กโยกขยับหาจังหวะตัดแข้งขวายังไม่โดนครับโอ้โหดูครับแกสูงยาวๆแต่ไม่ได้เก้งก้างครับปักด้วยศอกขวาแล้วพยายามจะขวางหน้าเททิ้งเลยครับเอาเลยครับมวยสูงยาวไม่เก้งก้างอย่างนี้เป็นปัญหาให้กับพันกรเล็กแน่ๆครับสายป้ายดันและเสียบดันพยายามจะเติมวงในโอ้เป็นมวยสูงยาวครับพยายามจะรัดเอวครับพยายามจะเน้นที่เข่าขวาแล้วแล้วครับพันกรเล็กพยายามจะปักด้วยศอกขวาคืนพยายามจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ด้วยหมัดแล้วก็ศอกเลยครับวงในพยายามจะขวางหน้าและเสียบครับเป็นกึ่งเหล็กวงในไม่เล่นด้วยครับนี่พันกรเล็กตั้งแล้วฟันเอาละครับโอ้ยนี่ครับไปประมาทศอกแกไม่ได้ครับจะไปประมาทไม่ดีครับแท่นกึ่งเหล็กพยายามจะปักศอกซ้ายแล้วหมุนเหลี่ยมมาแล้วนี่ครับจังหวะขวางแล้วพยายามจะพันด้วยศอกขวาพยายามจะเติมด้วยหมัดเติมด้วยศอกเสริมแต่งตลอดแล้วครับพันกรเล็กไม่ใช่งานง่ายของพันกรเล็กครับแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายของแท่นกึ่งเหล็กเหมือนกันครับเปิดเกมเข้าหาไม่ให้ปั้มง่ายๆดูกับมือเกะกะไปเรื่อยครับออกนายไล่แขนได้กดแขนแล้วฟันด้วยศอกขวาเลยครับพันกรเล็กดึงนิดนึงคืนด้วยศอกเอาละครับพันกรเล็กตั้งหลักตั้งลำได้ครับพยายามจะเอาศอกครับพันกึ่งเหล็กพยายามจะอาศัยความสูงความยาวแล้วครับดึงนิดนึงคืนด้วยแข้งขวาทันทีสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับพันกรเล็กพันกรเล็กปักด้วยศอกขวากำปั้นขวามาแล้วครับทันทีนี้ขวางได้แล้วฟันด้วยศอกขวาเหมือนกันครับเพชรกึ่งเหล็กเริ่มได้ใจหรือเปล่าครับพันกรเล็กขยับเปิดเกมทนเข้าหาก่อนเหมือนกันครับหาจังหวะเตะเจาะยางเล่นงานไปบริเวณฐานล่างโอ้วงในพยายามจะกดคอไว้แล้วครับพันกรเล็กไม่สนครับสวนด้วยศอกซ้ายเจอศอกขวาสวนหมดยกที่1ครับกึ่งเหล็กนั้นพยายามจะใส่ความสูงความยาวครับแต่พอตั้งแขนตั้งหลักตั้งเหลี่ยมได้ครับพันกรเล็กนั้นพยายามจะสวนด้วยศอกแล้วก็หมัดนี่ครับเติมด้วยแข้งขวาเบียดเข้ามาปักด้วยศอกขวาแล้วจังหวะดึงครับพยายามจะใช้เหลี่ยมเททิ้งเลยครับเป็นกึ่งเหล็กจังหวะไล่แขนนี่ครับแกพยายามจะเน้นที่ศอกขวาเลยครับพันกรเล็กแลกกันมันเลยครับเอาแล้วก็ว่ากันต่อครับยกที่2ครับยกที่2เริ่มครับพันกรเล็กครับเอาศอกมาเปลี่ยนเกมครับก็ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับช่วงปลายยกที่1เปิดเกมเข้าหาสายหน้าของแทนกึ่งเหล็กเลยครับขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาคืนเลยครับแล้ววงในตั้งแขนเอาแล้วครับตั้งแขนอยู่แล้วครับขวางหน้าอยู่เลยครับแต่พันกรเล็กชิงเสียบด้วยเข่าขวาคืนมาแล้วครับเข่าซ้ายของแทนกึ่งเหล็กขวางได้กดได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับต้องดูครับว่าใครจะทำเกมของตนเองได้ก่อนครับนี่แทนกึ่งเหล็กก็ขวางก็เลื้อยไปเรื่อยครับสำหรับมือพยายามจะเน้นไปที่วงในพันกรเล็กไม่ปั้มไม่แลกไม่ปะทะด้วยครับแข้งขวานำร่องมาก่อนแล้วครับพันกรเล็กเจอแข้งขวาสวนแทนกึ่งเหล็กขยับพันกรเล็กที่ไว้มาแล้วก็ขวาต่อขวาครับพันกรเล็กพยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นแล้วเททิ้งเลยครับแทนกึ่งเหล็กหักเทลงไปโชว์หลักโชว์เหลี่ยมโอ้โยนเข้ามาครับแทนกึ่งเหล็กขวางหน้าได้กลายเป็นพันกรเล็กทำเหลี่ยมนี้ได้ดีกว่าครับวงในก็ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
โอ้โหจังหวะปรีเข้ามานี่ก็พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วล็อกในเหน็บด้วยเข่าซ้ายเลยพันกรเล็กเหน็บด้วยเข่าซ้ายแต่ยิงเล็กเททิ้งเลยครับ อยากกันต่อกลางเวทีครับโอ้วิ่งเข้าหาครับไม่ได้เป็นมวยเดินครับนี่ครับแข้งขวาเป็นใบเบิกทางโยกขยับหาจังหวะสายตาลีลาแต่คือเล็กเปิดเกมเข้าหา ยิงเล็กทิ้งด้วยหมัดขวาเลยล็อกในตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้ายพยายามจะถอดมาฟันเลยครับพันกรเล็กเน้นที่ศอกขวาเลยครับ เป็นหนึ่งในนักชกรุ่นจิ๋วที่ใช้ศอกได้ดีอีกคนหนึ่งครับพันกรเล็กเอาละครับเปิดเกมเดินชนมีศอกคอยขู่คอยรบกวนครับ โอ้แล้วจังหวะขวางหน้าของแทนกึ่งเหล็กทำได้ดีครับ นี่ครับพันกรเล็กกระโดดโยนเข่าแทงกึ่งเหล็กรู้ทันครับอัพด้วยแข้งขวาวงในขวางได้แล้วเสียบ โอ้ดูจังหวะขวางของแกครับแทนกึ่งเหล็กขวางได้แล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วก็เล็กพยายามจะเน้นที่ศอกขวาศอกซ้ายแทนกึ่งเหล็กล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวา เอาเลยครับนาทีนี้ครับพันกรเล็กก็ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาครับไม่เดินไม่ดีครับจับไม่ได้หักด้วยศอกขวารับได้ตีพยายามจะเน้นไปที่เข่าครับสำหรับท่านกึ่งเหล็ก โอ้โหแลกกันมันจริงๆครับแทนกึ่งเหล็กขยับเข้ามาวางแข้งขวาหมดยกที่สองครับผลัดกันลุกผลัดกันรับครับมีดีกันคนละอย่างเลยครับแทนกึ่งเหล็กนั้นจังหวะขวางหน้าแล้วคอยเสียบในขณะที่ทางฝั่งของพันกรเล็กนั้นพยายามที่จะเน้นที่ศอกครับแต่เบียดไปเบียดมานี่แหละครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากันครับจังหวะขวางเริ่มขวางได้เลยครับนี่ครับแกขวางอยู่เลยครับพยายามจะเน้นที่ศอกล็อกในและปักด้วยศอกขวาแต่เจอเข่าขวาครับศอกกับเข่าแล้วครับ3 นาทีครับยกสุดท้าย เป็น3 นาทีแห่งการหาผู้ชนะครับเอานะครับวัดกันครับเข้าแหลมๆกระตอกคมๆครับอะไรจะดีกว่ากัน เดินหน้าอัดด้วยแข้งขวาอัดด้วยแข้งขวามาแล้วครับยกที่3ครับไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับยกนี้อาศัยความยาวให้เป็นประโยชน์ ดูครับแกเตะซ้ายเตะขวาแล้วพยายามจะเน้นที่หมัดมาแล้วครับวงในพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเลยครับพันกรเล็กขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเลยศอกกัดเข่าแล้วครับ โอ้พันกรเล็กครับลงทุนเลยครับยืนรับเข่าแล้วรอบวกศอกจะคุ้มค่าหรือไม่ แทนกึ่งเล็กหมุนเหลี่ยมโอ้ยมาแล้วครับแข้งขวาเจอแข้งซ้ายล็อกในขวางได้เสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีเอาแล้วครับพยายามจะดิ้นพยายามจะโต้เลยครับพันกรเล็ก ดูเหมือนว่าทางด้านแท่งกึ่งเหล็กจะได้เลือดกันหรือเปล่าครับเอาละครับเดินขยับเข้าหาอัดด้วยแข้งซ้าย แกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับทิ้งด้วยหมัดขวาพันกรเล็กพยายามจะปักศอกสวนแต่วงในเอาขวางได้แล้วเสียบด้วยซ้ายวนลงมาพยายามจะหมุนเหลี่ยมและเสียบด้วยซ้ายทีแล้วเททิ้งเลยครับแทนกึ่งเหล็ก นะครับนาทีนี้เกมของพันกรเล็กต้องเดินนะเปิดเกมจนเข้าหาแท่งกึ่งเหล็กก็มีเหมือนกันครับศอกโอ้นั่นแหละครับได้เลือดแล้วจริงๆครับ โอ้บริเวณใต้ตาขวาเลยครับพิษศอกของพันกรเล็กครับเดินทำได้ดีครับจะไปมั่นอกมั่นใจแบบนี้ไม่ดีครับไม่โตพาสถาพรแน่ๆ แต่จริงเล็กโยกเข้ามาวางแข้งขวาพยายามวางแข้งขวาเป็นกึ่งเล็กวางซ้ายปักด้วยศอกขวาแล้วขวางหน้าเสียบด้วยเข่าซ้ายมาเลือดแล้วครับอย่างนี้คือบ้านเลือดแล้วครับ โอ้พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับพันกรเล็กทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าซ้ายสวน วงในจับได้แล้วเสียบด้วยซ้ายขวางหน้าดันหักเททิ้งลงไป อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับแทนกึ่งเหล็กมาอีกแล้วครับพันกรเล็กพยายามจะปักศอกขวา ชุดนี้ถือว่าทำได้ดีครับแม่มีฤาษีบทยามมาแจมครับเดินหน้าเข้าหาเลยครับกำปั้นขวากำปั้นขวา
จับไม่ได้ อุ้ยเสียบด้วยเข่าขวาคืนเลยครับโดนไปลูกนี้ถึงกับหยุดเลยครับ แผ่นกึ่งเหล็กพยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งซ้ายทิ้งกับหมัดขวาล็อกในได้พยายามจะเททิ้งกับแต่ตัวเองนั้นแข้งขามันอ่อนครับ พันกรเล็กก็ยังเดินเปิดเกมเข้าหาหมดยกสุดท้าย โอ้เดือดจริงๆครับ ครบแล้วครับ3 นาทีครับดูที่ภาพช้าครับ จังหวะต่อยหมัดขวากดลงมาแล้วเสียบเลยครับแล้วนี่ครับจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้ครับศอกขวาของพันกรเล็กครับเปิดแผลแตกบริเวณใต้ตาขวาของแผ่นกึ่งเหล็กเลยครับแต่นี่ครับแกจับได้แกเหวี่ยงเลยครับแล้วพยายามจะปักด้วยศอกขวาขวางหน้าแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้แลกกันมันจริงๆครับแม้ว่าจะเป็นมวยดาวรุ่งนะครับแต่ประเภทเผ็ดถึงใจเลยครับตัวจังหวะสวนหมัดพยายามจะเล่นเกมแล้วครับพันกรเล็กเจอเข่าขวาของแท่นกลึงเหล็กเข้าไปแล้วนี่ครับจุดเปลี่ยนของเกมหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปว่ากันต่อบนเวทีครับ Alright, before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย 7 วัน 9 รายการบน Facebook Max มวยไทยและบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App download now on iOS and Android No bonus Max มวยไทย Mobile App Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ